Refresh Your Life น้ำดื่ม Sprinkleผมอยากมอบสิ่งดีๆให้กับลูกสาวผมครับสวัสดีเราบิวนะเธอชื่ออะไรเหรอผมไม่อยากเข้าไปเจอสังคมแย่ๆอะไรข้างนอกบิวก็จะเป็นเด็กน่ารักสดใสแล้วก็มองโลกในแง่ดีดีไปถึงดีเกินไปค่ะคือบิวจะเป็นคนที่คิดว่าแบบเราทำดีกับทุกคนทุกคนจะทำดีกับเราขึ้นมาทุกคนก็จะคิดดีกับเราเหมือนที่เราคิดดีกับทุกคนพ่อบิวเป็นคนส่งมาที่โฮมสคูลค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเหตุผลบิวพ่อบิวก็จะรักบิวมากบิวก็จะรักพ่อมากค่ะจนบางทีได้รับความรักมากเกินไปทำให้บิวขาดกระบวนการคิดบางอย่างค่ะเมื่ออยู่ในโลกความเป็นจริงพอบิวได้ออกมาใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงที่โฮมสคูลก็มีหลายๆอย่างทำให้บิวเปลี่ยนไปค่ะขึ้นก่อนไหมปิดไวไฟเราเฮ้ยมึงมีไฟแช็กปะมีบุหรี่เหรอฮิวโก้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างหลงตัวเองก็คือเป็นเด็กมีปัญหาชอบใช้กำลังแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดไม่ได้สนใจคนรอบข้างเพราะว่าจริงๆไอตัวฮิวโก้เนี่ยมันมีปมของมันเองก็คือเป็นเด็กที่ขาดความอบอุ่นครอบครัวไม่รักอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเรามีพี่ชายแต่พี่ชายเนี่ยเป็นที่รักของพ่อแม่เราก็เลยเป็นตัวโดน left out อ่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ยพี่ชายเขาเสียเป็นสาเหตุเป็นเพราะเราด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ายิ่งเข้าไปอีกครอบครัวก็แบบยิ่งไม่ต้อนรับเราเข้าไปอีกอะไรเงี้ยโอ้ยแม่งโคตรไร้สาระเลยวิชาแรกที่เลี้ยงเป็ดเนี่ยนะสายเขาทำเป็นร้านนั่งเลี้ยงเป็ดสาเหตุนะครับที่ไม่ตัวฮิวโก้ไปอยู่ในโฮมสคูลเนี่ยเพราะว่าอย่างแรกคือเป็นเด็กที่มีปัญหาด้วยแล้วก็พ่อแม่แบบเหมือนก็เห็นเราเป็นตัวปัญหาของครอบครัวเนี่ยก็เลยส่งไปที่โฮมสคูลครับเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นเด็กสปอยมาก่อนตัวฮิวโก้เนี่ยแล้วอยู่ดีๆโดนจับเข้าวันนั้นน่ะเหมือนตัดชีวิตแบบกับหน้ามือเป็นหลังมือเลยเนี่ยตัวฮิวโก้ไม่ยอมเหมือนกันครับเป็นคนที่ยิ่งเป็นตัวละครที่รักตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอยากสบายคือหลายๆอย่างก็จะดื้อเกือบทุกข้อเลยคือฮิวโก้ไม่ทำตามเฮ้ยที่นี่มันที่ไหนกันวะตอนนี้พวกคุณอยู่ที่โฮมสคูลและตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่นี่คือบ้านของพวกคุณทุกคนคือนักเรียนของโฮมสคูลกูไม่เป็นหรอกกูไม่มีทางอยู่ที่นี่ถอยคาแรคเตอร์ของยีนนะครับผมก็จะเป็นคนที่ดูภายนอกนะครับดูก้าวร้าวนะครับผมแล้วก็ดูเป็นคนที่ไม่ชอบทำตามกฎนะครับผมใครที่จะมาบังคับเขาเนี่ยเขาจะไม่ยอมเลยครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยเขาถูกคุณพ่อก็คือในตระกูลเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยครับตีกรอบมาค่อนข้างที่จะมากนะครับแล้วคราวนี้เขาก็เลยเกิดความคิดที่ว่าอยากจะต่อต้านขึ้นมาไม่มีที่ไหนที่จะเหมาะสมเท่ากับที่โฮมสคูลแล้วล่ะครับผมหวังว่าโฮมสคูลเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนให้ลูกผมเป็นคนใหม่ครับผมสาเหตุที่ยีนต้องมาอยู่ในโฮมสคูลนะครับก็เพราะว่าคุณพ่อส่งมาเรื่องราวเนี่ยมันเกิดเพราะว่าเราไปเผาโรงงานพ่อนั่นแหละพอพ่อเหมือนเอื้อมละอากับเราว่าแบบเราไม่เชื่อฟังเราไม่ทำตามมันก็เหมือนเป็นอะไรที่มันสะสมมาเรื่อยๆจนพ่อสุดก็แบบส่งไปดัดนิสัยที่โฮมสคูลกฎข้อที่ 2 นักเรียนทุกคนต้องเข้านอนพร้อมกันและห้ามออกมาข้างนอกหลังเวลานอนลูกของพวกเราเป็นคนดีเท่านี้ก็เพียงพอแล้วไม่ใช่หรอคะที่โฮมสคูลจะอ้าแขนรับลูกของเราไปดูแลและท่านคิดว่าลูกหลานของท่านจะสามารถรับแรงกดดันจากหลักสูตรที่เข้มงวดของโฮมสคูลได้หรือไม่คาแรคเตอร์ของเมฆครับตัวเมฆจะเป็นคนที่กวนๆครับกวนประสาทไปเรื่อยแล้วก็รักสนุกทำอะไรก็ไม่ค่อยสนโลกเท่าไหร่ครับลองคิดสภาพถ้าเกิดผมแบบอยู่กับ
แฝดผมอย่างเงี้ยผมก็จะแบบซ่าๆกวนๆไม่ค่อยสนใครเหมือนกันมันก็ดึงประสบการณ์หรือว่าดึงโมเมนต์จากไอ้ตรงนั้นมาใช้ได้เยอะอะไรเงี้ยครับคาแรคเตอร์ของหมอกเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างตั้งใจเรียนหน่อยครับเป็นคนที่ตั้งใจเรียนอ่านหนังสือสอบเป็นคนที่เตรียมตัวก่อนการเรียนหรือการสอบได้ดีครับผมใช่ครับเป็นคนที่เรียนเก่งก็ว่าได้ครับผมนี่พ่อถามว่าได้เท่าไหร่ผมได้คะแนนไม่ดีเท่าหมอกพ่อก็รู้ไม่ใช่เหรอผมเรียนไม่เก่งอะความแตกต่างหลักๆเลยคือหมอกจะเป็นคนที่แบบว่าจริงจังครับทำอะไรก็จริงจังแล้วก็เขาจะมีขั้นตอนมีสเต็ปเขาจะคิดไว้ล่วงหน้าแล้วเขาจะทำอะไรแต่ว่าเมฆจะเป็นคนที่แบบว่าอะไรก็ได้แล้วแต่ครับมีอะไรก็ทำอย่างนั้นโอ้โหไอหมอกแล้วมึงเนี่ยเคยถามกูไหมว่ากูอยากเกิดเป็นแฝดมึงหรือเปล่าฮะนี่พอเลยทะเลาะกันเป็นเด็กไปได้ก็ดูมันดิมันเริ่มก่อนนะเว้ยก็ความสัมพันธ์ของเมฆกับหมอกนะครับผมในเรื่องเนี่ยจะไม่ค่อยถูกกันครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องมันเหมือนแข่งขันกันตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนไม่ว่าจะเป็นพ่อรักคนนี้มากกว่าแม่รักคนนี้มากกว่ามันก็เลยเหมือนเป็นทำให้เราแข่งขันกันโดยไม่รู้ตัวมันก็เลยแบบไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ทะเลาะกันบ่อยต่อยกันบ่อยอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับพ่อขอได้แล้วพ่อขอร้องเถอะไอ้บอกแกดูสัญญาณพ่อแกไว้นะระวังเถอะโตขึ้นไปจะเป็นเหมือนมันแม่ผมว่าพ่ออย่าเลยพ่อใจเย็นหน่อยทำไมถึงถูกส่งมาล่ะครับด้วยความที่พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาพ่อแม่แบบอาจจะสนใจในเรื่องของตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยบอกว่าตัดปัญหาโดยการที่ส่งเราเข้ามาโรงเรียนประจำมันก็อาจจะแบบเป็นผลดีกับเราด้วยแล้วก็ผลดีกับเขาด้วยอะไรเงี้ยครับเขาก็แค่ส่งเงินมามีหน้าที่ส่งเงินมาแค่นั้นไม่ต้องดูแลรับผิดชอบเราสองคนก็น้อยใจในตรงนี้เหมือนกันครับผมเราชื่อเพลงนะเราเป็นเพื่อนกันนะลูกสาวของฉันต้องการความเอาใจใส่มากกว่าปกตินะคะโฮมสคูลตอบโจทย์ที่สุดเพลงก็จะเป็นเด็กคนหนึ่งที่เหมือนต้องการความใส่ใจความสนใจอยู่ตลอดเวลาพูดก็จะเป็นเสียงอีกโทนหนึ่งพี่เบนไม่ได้พูดอะไรผิดแต่ว่าสิ่งที่พี่เบนพูดมันทำให้เราได้กับแม่เราชอบบอกว่าแค่เรานั่งเฉยๆหรือทำของอะไรเอาไว้ให้กินเราที่ดูแม่เราอยากจะกินโจ๊กคนนี้แหละเพลงกับเพลงโอ้คนละคนนั้นหันหลังไปทางเพลงก็ยิ้มบอกอย่างเราเลยไม่ต่อเพราะว่าเหมือนเขามีปมที่พ่อกับแม่เป็นนักธุรกิจที่ไม่มีเวลาให้เลยเราก็เหมือนต้องการจุดเนี้ยที่แบบให้พ่อกับแม่สนใจรักเราดูแลเอาใจใส่เราเหมือนแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่คะวันนี้หนูชนะการประกวดด้วยนะคะพักเรื่องว่ายังไงบ้างก็มันยังทันหน้าที่มีประชุมกับลูกค้าฮ่องกงไงแล้วเราก็แบบยิ่งเรียกร้องมากขึ้นแม่ก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นตัวถ่วงชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้มาอยู่ในโฮมสคูลค่ะเป็นหนึ่งลูกผมเนี่ยเขาเป็นเด็กพิเศษเขาก็เหมาะสมกับโรงเรียนพิเศษแบบโฮมสคูลนะสิครับคาแรคเตอร์ของเป็นหนึ่งถ้าพูดจริงๆเลยก็คือจริงๆเป็นหนึ่งเป็นเด็กออทิสติกที่จริงๆชื่อโรคของเขาคือชื่อ Asperger เป็นชื่อที่เป็นโรคที่เกี่ยวกับการเข้าสังคมมีปัญหาทางด้านเข้าสังคมแล้วก็มีปัญหาทางด้านการควบคุมอารมณ์ทำให้เป็นหนึ่งเนี่ยถูกไล่ออกจากโรงเรียนบ่อยมากเพราะว่าเคยไปทำร้ายเพื่อนร่วมชั้นด้วยก็ต้องเปลี่ยนโรงเรียนเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาโรงเรียนโฮมสคูลนี่แหละครับฉันเคยบอกแกกี่ครั้งกี่คนแล้วว่าอย่าทำแบบนี้อีกจะต้องย้ายแกกี่โรงเรียนฮะแกถึงจะพอแล้วดูสิเนี่ยมาทำลูกเต้าเขาหัวล้านท่าแตกยี่ได้ยังไงฉันเคยบอกให้แกอดทนแล้วไงเรื่องแค่นี้ทำไมทำไม่ได้กล้าผักหวยเป็นหนึ่งขอโทษเป็นหนึ่งไม่อยากมีเรื่องเป็นหนึ่งขอโทษเป็นหนึ่งขอโทษเป็นหนึ่งไม่อยากมีเรื่องเป็นหนึ่งขอโทษเป็นหนึ่งขอโทษเป็นหนึ่งขอโทษเป็นหนึ่งไม่อยากมีเรื่องโมโหอะไรครับโมโหแล้วครับพี่สู้เรากลับมาเจออะไรเดี๋ยวนะ
อย่าไปลุมนะเมาเลยนะตื่นเลยไว้ก่อนนะตื่นเลยเรามาแรงกว่าเดิมจะเป็นยารักษาให้เธอเองก็หลังจากที่เป็นหนึ่งเข้าโรงเรียนมาปุ๊บเป็นหนึ่งก็จะเป็นเด็กที่เก็บตัว เพราะว่าเคยไปโรงเรียนอื่นมาแล้วโดนเขาแบบกีดกันออกซึ่งพอมาโรงเรียนนี้ปุ๊บก็จะมีกลุ่มเพื่อนบางกลุ่มบางคนที่แบบว่าเห็นใจเราที่แบบว่ารู้สึกว่าเรามันน่ารักในบางมุมนะแล้วก็อีกมีบางมุมที่แบบน่าช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าการไปเป็นหนึ่งและได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนนี้มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีด้วยแหละข้อดีคือเราได้เจอเพื่อนๆที่เขาเทคแคร์เราดูแลเรารู้สึกว่าเราได้รับความรักมากๆตอนที่เราอยู่ในโฮมสคูลโอ้โห3 2 1ฮึบมีแต่คนว่าเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเศร้า โอ้ยอย่าว่าเป็นหนึ่งเลยจะทำเป็นหนึ่งเลยจะทำเป็นหนึ่งสิหลังจากที่ได้เป็นหนึ่งนะผมรู้สึกว่าแค่ได้ลองไปเป็นแป๊บเดียวเองแค่ประมาณช่วงเวลาสั้นๆเรายังรู้สึกขนาดนี้แต่เขาที่ต้องเจออะไรมามากมายหรือว่าต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะเขาจะรู้สึกยังไงมีนักเรียนทำผิดกฎและจะต้องได้รับการลงโทษ หนูนะจะทำเป็นหนึ่งขอโทษแล้ว ไม่คิดว่ามันแปลกอะ ทุกอย่างสำหรับที่นี่มันก็แปลกอยู่แล้วนะโฮมสคูลก็ไม่ต่างอะไรกับคุกเลย ของพี่จะไม่ถางอะไรทุกคนอย่าพูดเข้าใจไหมหลักสูตรบ้าๆแบบเนี้ยกูไม่เอาด้วยหรอก